จะส่งกลุ่มนักเรียนสู้พวกไม้ปอมปริมาตรแต่สิกจนจะตีกลุ่มจุดจมูกนิยมสายจิตไม่มาดองติดหายจมูกนึงกิจสัมเพระเวียงอัตจนได้ก่อนมีสำนักชนิดตะปราปรินอนสำนักจังนิทากดคือจีอัตจนรุกหน้าให้กดมีวิธีสร้างจากขนมกาบสองสำนักแบบนั้นดูอะไรนี่ยืนทำกิจสัมเพระต่อจมูกกดแต่มาดองจะส่งจะเรียนสู้ลูกปูจะลูกปูสมช่วยแนะนำชวนตีกไหลในลูกปูใจมาพ้องมาปีพนมเป็นชโมสมออยสามหมดสมออยจ้าลูกปูสมโอจ้าเอาก้อนในขนมในแค่นี้จะลูกปูใช้ตะปราชนุประมาณปีนี้นอมสำนักพ้องได้ใช่ไหมผักปอนดอลลาร์จ้าสมาหนึ่งบนเรียนลูกปูสองสำนักอ๋อเราจำนวนประมาณซาได้อ๋อไงใช่ไหมรางวัลนึงซองสำนักอ๋อใส่สักใส่โอ้สายสุกสายปฏิจจาเมนเตลูกปูจีอาเตอร์จนชนะในนอมสำนักอยู่ฮารินเนอร์หรือก็เติมแต่จับดำทำไมนี่เต้ยัยเตอร์ตั้งปีจับดำเบิกชนะนี่มาจ้าปฏิปิสัยเมนเตนจ้าลูกปูยลเคยอย่างนั้นได้บรรลูกปูจะเรื่อยๆชนะในนอมสำนักหมดสองสำนักยมยลเคยท่าชนะเนี่ยนอมสำนักนั่นคือดอลเพียบสกัดยุติธรสมัยเนี่ยเล่งผู้จับโดยใดจ้าปฏิปิสัยเมนเตนจ้าลูกปูจังสู้ลูกปูเตี้ยจ้าลูกปูสองสำนักตามระยะไว้ได้ในไปได้ลูกปูชนะนั่งสองตามระยะปอนตุสับได้หรือมวยก็ตามบรรดาแผนงเงี้ยชนะในนอมสำนักยืงบ้านยมซองสำนักตามตุสับสมาร์ทจ้าปัจเจปิเซเมนแตนจะลูกปูไม่ได้สังคมท่าทั้งไงเนี่ยมวยลูกปูหนึ่งไงคลาเทียวเจียมาจ้าเซฟพ่อไปในน้องสำนักดาริเต้บ้านสังคมเจริญเหมือนแตนจ้าเอาคนจ้าจุนโปลูกปูจ้าในขนมทั้งไงนี่มีนักการเชิญมอนเจฟพ่อไปในน้องสำนักมวยเตี้ยจังสัวตีจะหนาปนามลูกปูเป็นทลอบแต่เคยเกตเตอร์ให้ลูกปูเติบจิ๋วตีมวยให้ซองเชียร์ซองสำนักจะอยู่หมกให้ชนะตะปราบโมเลเรียลปีกรมพลชนะในน้องสำนักจะลูกปูมีอารมณ์อย่างน่าได้ไม่อารมณ์สบายดีเลยเราไปเลยเคยเมสเซจโจตุสับถ้าชนะบ้านปรำเลงนึงคือไม่อารมณ์ถ้าสบายใช่ไหมน้องจ้าเอาคนลูกปูในท้องไงนี่ตามเมียนมาบรรทบชียิมซองสำนักจมูกหนึ่งชนะยังเชียร์บรรทบติดได้ตีงานนี้30 สายจ้า30 สายเชียร์บรรทบติดทับปฏิจจาเมนเตนจ้าเอาคนแต่จงกรอยแต่ปูมินเปียกไปไว้ดับใบปนายปนามแต่ดาวปุกไม้ปะโปยินติงเอาแต่กอดแต่แต่กอมตรอจมูกหนึ่งการวิธีการจับชนะในนองสำนักจะโดยเชียร์ลูกปูจังบ่าสมประดามพญาแต่จนบ่ชนะเนี่ยน้อมสำนักนี่จังเมียนสำนักตอนละติงชนะเนี่ยน้อมสำนักมันเมียนสำนักว่ะเลขมันชนะจ้าโดยลูกเป็ดโดยลูกปูนใหญ่จังทาลุตราแต่ยังเชี่ยเยี่ยมเติมเมนอากาศชนะปีนี้น้อมสำนักจะโดยเชียร์ลูกปูนจังจะเอาก้นจานกิจสเปรเวียงอาเตจนในบ้านชนะปิดตะปราปีนี้น้อมสำนักกับบ้านเชียนโจมาดอตีเป็นจ็อบยังขยมแต่งเอาคณีสมกุลส้มกรุบเลีย